การปลูกผักนะถ้าผักเราไม่งามจะคอยเอาปุ๋ยใส่อย่างเดียวนี่ไม่พอนะมีน้ำด้วยทั้งปุ๋ยทั้งน้ำอันนั้นมันคือพรวนดินตัวสำคัญตัวนี้คือพรวนดินการพรวนดินเพื่ออะไรให้ดินซุยเพื่อให้ปุ๋ยซาบซึมเข้าไปในพื้นดินที่ลึกลงและอมน้ำได้ดีด้วยถ้าดินที่ปลูกผักมันแห้งไปรดน้ำไปมันก็ไหลผ่านนี้เสียก็ไม่ได้อะไรต้นไม้ก็รดน้ำทั้งวันก็ไม่มีสวยไม่มีงามเพราะดินเสื่อมสรรพคุณแล้วดินเสื่อมดินยิ่งเสื่อมเราก็ยังไม่ใส่ปุ๋ยหรือใส่ก็โรยหน้าไปเฉยๆแต่ก็มันก็หายนี้หมดเองแหละคือว่าดินไม่อมปุ๋ยนั่นเองเมื่อรดน้ำก็หายหนีมันไม่อยู่ที่นั่นนี่เหมือนกันการภาวนาปฏิบัติมันก็ควรดินหมายถึงอะไรหมายถึงการขุดคุยคุ้นคิดเรื่องส่วนตัวออกมาพิจารณาให้มันเห็นจริงตามเป็นจริงที่เราเป็นจริงอยู่ขณะนี้ว่าจริงเรื่องอะไรบ้างต้องขุดขึ้นมาคุยขึ้นมาสมมุติขึ้นมาถ้าเราไม่สมมุติขึ้นมาพิจารณาแล้วเนี่ยมันปัญญาไม่ไปปัญญาก็ดีสังขารก็ดีเนี่ยมันต้องสมมุติทั้งนั้นแต่ทำไมเมื่อคิดในนามในสังขารการปรุงแต่งทำไมจึงสมมุติปรุงแต่งเป็นแต่เมื่อทำไมใช้ปัญญาพิจารณาทำไมสมมุติไม่เป็น อันนี้ความแตกต่างของการปฏิบัติการคิดในแง่สังขารการปรุงแต่งทางโลกทางสงสารให้เกิดความรักความใคร่พอใจในกรรมคุณทั้งหลายนั้นมันคิดเป็นปรุงแต่งเป็นมีการตื่นเต้นไปด้วยคิดไปด้วยตื่นเต้นไปด้วยคิดไปบางครั้งบางคราวมันก็ว่าลืมตัวไปบางทีก็มันก็น้ำตาจะไหลออกตามความคิดตัวเองหลงคำพูดตัวเองหลงความคิดตัวเองพูดง่ายๆว่าใจเราเนี่ยหลงความคิดตัวเองคือสังขารสมมติว่าใจเรามีความปรุงแต่งในสังขารบางเรื่องที่เราชอบใจเช่นเรื่องว่าลาภยศสรรเสริญสุขอันนี้ก็ดีหรือคิดในสิ่งที่ชอบใจในอารมณ์ต่างๆก็ดีมันคิดไปทั้งวันทั้งคืนทั้งวันได้ไม่อยู่แต่มาสนุกดีนี่ก็บอกการคิดต่างๆมันต้องสมมุติขึ้นมาก่อนถ้าไม่สมมุติขึ้นมามันปรุงไม่เป็นมันแต่งไม่เป็นนั่นคือว่าสังขารมันทำไมมันคิดได้ปรุงได้สมมุติได้แต่ทำไมปัญญาเราเนี่ยสมมุติไม่เป็นในตัวสมมุติเป็นฐานทั้งสองอย่างเป็นฐานให้แก่สังขารด้วยแล้วก็เป็นฐานรองรับให้แก่ปัญญาด้วยเช่นเดียวกันสมมุติตัวเดียวเนี่ยคนจะหลงกับตัวนี้คนจะหนีจากโลกกับตัวนี้ถ้าคนรู้ดีตามสมมุติเมื่อไรหนีจากโลกเมื่อนั้นถ้าคนหลงสมมุติเมื่อไรก็อยู่กับโลกต่อไปหาทางสิ้นสุดไม่ได้เนี่ยสมมุติตัวเดียวเนี่ยนี่ผลดีผลเสียอย่างนี้เดี๋ยวนี้เราตั้งแต่กลับนั้นแต่ถึงกลับปัจจุบันจนวันนี้เดี๋ยวนี้ก็ดีเราหลงสมมุติมาตั้งแต่กลับนั้นหาทางสิ้นสุดไม่ได้เลยแล้วก็จะหลงสมมุติโลกนี้ต่อไปในชาติหน้าพบหน้าจะสุดสิ้นเป็นตรงไหนมันสุดไม่เป็นสิ้นไม่เป็นนี่ก็ลักษณะจิตใจหลงสมมุติโลกทีนี้สำหรับท่านผู้มีความฉลาดทางสติปัญญาแล้วเนี่ยก็สมมุติโลกจะเราเคยหลงมานี่แหละมาเป็นความให้รู้จริงเห็นจริงตามสมมุติตัวนี้ให้ชัดเจนมากเมื่อไหร่ก็ผู้นั้นจะหนีจากโลกได้เนี่ยของสิ่งเดียวเนี่ยทำให้จิตใจเราเกิดอารมณ์มีอารมณ์รักอารมณ์มีความพอใจทีนึงว่าเกิดอารมณ์ความเบื่อหน่ายได้เช่นเดียวกันในทางปัญญาถ้าในทางสังขารแล้วเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์รักอารมณ์พอใจยินดีกับสิ่งนั้นมากขึ้นแต่ถ้าอารมณ์ในทางปัญญาเราจะเกิดอารมณ์ในความเบื่อหน่ายคือมันมองตัวสมมุติทั้งหมดแล้วว่าไม่มีสมมุติตัวใด
จะทำให้เราเอาจริงเอาจังกับสมมติตัวนั้นได้เป็นเพียงว่าสมมติหลอกตัวเองเดี๋ยวนี้คนหลงโลกหลงสงสารตัวนี้ก็หลงสมมติตัวเดียวตัวนี้เนี่ยเอาสมมติหลอกตัวเองทั้งนี้มันจะไปไหนไม่ได้เลยถ้ามาให้รู้จริงเห็นจริงตามสมมติตัวนี้ที่เราหลงอยู่เนี่ยเอามาคิดขึ้นมาคุยขึ้นมาตื่นตองขึ้นมาบ่อยๆแล้วก็สอนใจตัวเองแล้วก็ตั้งปัญหาขึ้นมาสอนตัวเองว่าทำไมเราจึงมีความยินดีพอใจกับสิ่งเหล่านี้นั่นน่าจะว่าให้เอาสมมุติเป็นหลักใหญ่ในการปฏิบัติถ้าว่าผู้ใดทิ้งสมมุติเมื่อใดภาวนาหมดทางไปทันทีมันมีสมมุติให้รู้จริงเห็นจริงได้